คลิปนี้เราจะเจาะลึกถึงการกลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์ในปี 2025 ซึ่งได้ส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญไปทั่วโลกตั้งแต่ประเด็นเศรษฐกิจพันธมิตรระหว่างประเทศความขัดแย้งในตะวันออกกลางไปจนถึงนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมการตัดสินใจของเขาภายใต้นโยบายทรัมป์ 2.0 กำลังถูกจับตามองครับว่าจะกำหนดทิศทางการเมืองโลกครั้งใหม่อย่างไรและจะส่งผลกระทบในมิติใดบ้างไปติดตามกันครับปี 2025 โดนัลด์ ทรัมป์กลับสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐพร้อมนโยบายอเมริกาเฟิร์สที่จัดลำดับความสำคัญของผลประโยชน์ชาติไว้สูงสุดการกลับมาครั้งนี้ได้ส่งผลกระทบในวงกว้างผ่านการลดความช่วยเหลือต่างชาติการทบทวนความสัมพันธ์กับพันธมิตรและการมุ่งเน้นเศรษฐกิจในประเทศเป็นแกนหลักรายงานจาก Economist Intelligence Unit ระบุว่าเศรษฐกิจโลกในปี 2025 นั้นเติบโตเพียง 1.9% ซึ่งเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดในรอบทศวรรษสวนทางกับเศรษฐกิจสหรัฐที่เติบโตจากการลงทุนภายในขณะที่จีนและยุโรปเผชิญภาวะชะลอตัวขณะเดียวกันการที่สหรัฐถอนตัวจากองค์การอนามัยโลก WHO และคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ศาลอาญาระหว่างประเทศ ICC ได้เปิดช่องให้จีนและรัสเซียขยายอิทธิพลบนเวทีโลกโดยจีนได้เพิ่มการสนับสนุน WHO เพื่อสร้างภาพลักษณ์ผู้ค้ำจุนสุขภาพโลกและทั้งสองประเทศได้ใช้กรณีของ ICC เป็นเครื่องมือทางการเมืองโดยกล่าวหาว่าองค์กรดังกล่าวมีอคติตะวันตกสิ่งที่สร้างความกังวลให้กับนานาชาติคือรูปแบบการบริหารที่คาดเดายากของทรัมป์การตัดสินใจที่ฉับพลันโดยไม่ปรึกษาพันธมิตรเช่นการระงับความช่วยเหลือยูเครนอย่างกระทันหันทำให้ผู้นำทั่วโลกต้องปรับตัวเข้ากับการทูตที่เน้นผลประโยชน์เฉพาะหน้ามากกว่าความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนการตัดสินใจครั้งต่อไปของเขาจึงยังคงเป็นคำถามสำคัญว่าจะนำพาโลกไปในทิศทางใดภายใต้ทรัมป์ 2.0 สงครามการค้าได้ปะทุขึ้นอีกครั้งด้วยนโยบาย Reciprocal Tariff ซึ่งตั้งกำแพงภาษีนำเข้าในระดับที่สูงที่สุดในรอบศตวรรษเพื่อปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศและแก้ไขปัญหาการขาดดุลการค้าโดยมีการกำหนดภาษีขั้นต่ำ 10% สำหรับสินค้านำเข้าเกือบทั้งหมดขณะที่สินค้าจากจีนเผชิญภาษีสูงถึง 145% ส่วนแคนาดาและเม็กซิโกถูกเรียกเก็บ 25%จีนตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีสินค้าสหรัฐถึง 125% โดยมุ่งเป้าไปที่เทคโนโลยีสำคัญอย่างชิปเซมิคอนดักเตอร์และปัญญาประดิษฐ์การจำกัดการส่งออกที่เข้มข้นขึ้นส่งผลให้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Apple และ Intel ต้องย้ายฐานการผลิตกลับสู่สหรัฐรวมถึงขยายไปยังเวียดนามและอินเดียสำหรับประเทศไทยการถูกเรียกเก็บภาษี 36% ในเดือนเมษายนปี 2025 ได้สร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อเศรษฐกิจโดยเฉพาะสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการส่งออกหลังจากการเจรจาที่นำโดยนายพิชัยชุนหวชิระไทยยอมเพิ่มการนำเข้าสินค้าสหรัฐเช่นข้าวโพดพลังงานและเครื่องบินโบอิงส่งผลให้ภาษีภาพรวมของไทยถูกปรับลดเหลือ 19% เทียบเท่ากับเวียดนามและมาเลเซียสถานการณ์นี้ไม่ใช่เพียงสงครามภาษีแต่คือการจัดระเบียบเศรษฐกิจโลกครั้งใหม่ที่เปลี่ยนจากการค้าเสรีสู่สมรภูมิความมั่นคงโดย JP Morgan คาดการณ์ว่ามีความเสี่ยงถึง 60% ที่เศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในปลายปี 2025 ทรัมป์ได้ดำเนินนโยบายที่ถอยห่างจากประเด็นสิ่งแวดล้อมมากกว่า 100 ฉบับรวมถึงการยกเลิกแผนพลังงานสะอาดปี 2015 ซึ่งถือเป็นมาตรฐานระดับชาติฉบับแรกที่มุ่งลดการปล่อยคาร์บอนจากโรงไฟฟ้าและได้ลงนามถอนตัวจากข้อตกลงปารีสเป็นครั้งที่ 2ซึ่งอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติเตือนว่าเป็นการบ่อนทำลายความพยายามระดับโลกนอกจากนี้เขายังประกาศภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานแห่งชาติเพื่อผลักดันการขุดเจาะพลังงานฟอสซิลโดยเปิดเขตสงวนสัตว์ป่าแห่งชาติอาร์กติกให้มีการขุดเจาะน้ำมันและก๊าซพร้อมยกเลิกคำสั่งของโจไบเดนที่เคยห้ามพัฒนาแหล่งพลังงานนอกชายฝั่งทรัมป์สนับสนุนก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG โดยอ้างว่าเป็นพลังงานที่สะอาดกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่นแต่งานวิจัยชี้ว่าการรั่วไหลของก๊าซมีเทนจากกระบวนการผลิต LNG ส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศรุนแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์หลายสิบเท่าการตัดสินใจเหล่านี้ยังนำไปสู่การระงับโครงการพลังงานลมและชะลอการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด
นโยบายของเขายังรวมถึงการเสนอให้ปรับโครงสร้างหน่วยงาน NOAA ซึ่งเป็นองค์กรหลักด้านการวิจัยสภาพภูมิอากาศและลดบทบาทของ NMFS ที่ดูแลสัตว์ทะเลใกล้สูญพันธุ์เพื่อเปิดทางให้โครงการพัฒนาต่างๆสามารถดำเนินไปได้รวดเร็วยิ่งขึ้นแม้จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวก็ตามในปี 2025 แนวทางของทรัมป์ได้สั่นสะเทือนรากฐานของพันธมิตรที่มีมายาวนานด้วยการลดบทบาทของสหรัฐในองค์กรระหว่างประเทศซึ่งรวมถึงองค์การนาโต้พันธมิตรทางทหารที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นแกนหลักในการป้องกันโลกเสรีทรัมป์ได้ตั้งคำถามถึงภาระค่าใช้จ่ายที่สหรัฐต้องแบกรับซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของงบประมาณกลาโหมทั้งหมดของนาโต้พร้อมกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าถ้าพวกเขาไม่จ่ายฉันจะไม่ปกป้องพวกเขาคำกล่าวดังกล่าวมุ่งเป้าไปยังชาติสมาชิกยุโรปที่จัดสรรงบประมาณด้านกลาโหมต่ำกว่าเกณฑ์ 2% ของ GDP ที่กำหนดไว้ผลที่ตามมาคือหลายประเทศเร่งปรับเปลี่ยนนโยบายโดยเยอรมนีประกาศภาวะไซเทนเวนเดอร์หรือการเปลี่ยนยุคสมัยและเพิ่มงบประมาณกลาโหมครั้งประวัติศาสตร์โดยตั้งเป้าไว้ที่ 3.5% ของ GDP ภายในปี 2029ท่าทีของทรัมป์ได้ท้าทายมาตรา 5 ของสนธิสัญญานาโต้ซึ่งระบุว่าการโจมตี1ชาติเท่ากับการโจมตีทุกชาติโดยตรงเนื่องจากความน่าเชื่อถือของมาตรานี้ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากสหรัฐเป็นสำคัญและเมื่อผู้นำสหรัฐเป็นผู้ตั้งคำถามเสียเองสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีที่เป็นหัวใจของนาโต้จึงถูกสั่นคลอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เวทีสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ UNGA ในปี 2025 ได้จับจ้องไปยังท่าทีของทรัมป์ต่อสถานการณ์ในตะวันออกกลางแต่คำปราศัยของเขากลับถูกวิจารณ์ว่าขาดกรอบนโยบายที่ชัดเจนในฉนวนกาซาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ทวีความรุนแรงขึ้นจากการโจมตีทางทหารและการปิดกั้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแต่คณะทำงานของทรัมป์ยังไม่นำเสนอแนวทางสันติภาพที่ชัดเจนทำให้สถานการณ์ยังคงดำเนินไปท่ามกลางแรงกดดันในภูมิภาคขณะเดียวกันความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่านก็ร้อนระอุขึ้นผ่านการโจมตีโดยตรงและสงครามตัวแทนแม้ทรัมป์จะประกาศตนเป็นผู้สร้างสันติภาพแต่นโยบายของเขายังคงสะท้อนแนวคิดอเมริกาเฟิร์สที่มุ่งหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในต่างแดนแต่ยังคงให้การสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ซึ่งส่งผลให้สมดุลของภูมิภาคเปราะบางลงความพยายามเจรจาหยุดยิงของเขามุ่งเน้นไปที่การกดดันให้อิหร่านยอมจำนนพร้อมคำขู่ว่าจะทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านซึ่งผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าอาจทำให้สหรัฐสูญเสียบทบาทผู้นำในตะวันออกกลางในระยะยาวในช่วง100วันแรกของการดำรงตำแหน่งทรัมป์ได้ออกคำสั่งบริหาร181ฉบับที่เกี่ยวข้องกับการย้ายถิ่นโดยเฉพาะซึ่งเป็นอัตราที่เร็วกว่าในวาระแรกถึง6เท่าเขาประกาศว่าสถานการณ์ชายแดนคือการบุกรุกและส่งทหาร 10,000 นายเข้าควบคุมส่งผลให้จำนวนผู้ข้ามพรมแดนอย่างผิดกฎหมายลดลงสู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2000 นอกจากนี้รัฐบาลยังได้ปรับปรุงระบบการย้ายถิ่นอย่างถูกกฎหมายโดยเริ่มตรวจสอบกิจกรรมของผู้ถือกรีนการ์ดและนักเรียนต่างชาติอย่างเข้มงวดและได้เสนอการปรับปรุงระบบวีซ่า H-1B ซึ่งเป็นวีซ่าสำหรับแรงงานทักษะสูงโดยกำหนดค่าธรรมเนียมใหม่สูงถึง $100,000 สหรัฐเพื่อให้ความสำคัญกับผู้สมัครที่มีทักษะและค่าตอบแทนสูงมาตรการนี้ทำให้เกิดความวุ่นวายในการเดินทางกลับเข้าประเทศและนำไปสู่การยกเลิกวีซ่านักเรียนราว 1,700 รายสถาบัน CSIS ชี้ว่านโยบายเหล่านี้อาจสร้างความตึงเครียดกับพันธมิตรเช่นอินเดียเนื่องจากข้อจำกัดด้านวีซ่า H-1B อาจผลักดันให้แรงงานทักษะสูงหันไปหาแคนาดาและออสเตรเลียแทนแม้นโยบายนี้จะถูกมองว่าช่วยเสริมความมั่นคงแต่ก็อาจส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจและนำไปสู่วิกฤตด้านมนุษยธรรมได้มุมมองของนานาชาติต่อการกลับมาของทรัมป์สามารถแบ่งได้เป็น 5 กลุ่มหลัก 1. Trump Welcomers กลุ่มที่เชื่อว่านโยบายของทรัมป์จะส่งผลดีต่อเสถียรภาพโลกและผลประโยชน์ของชาติ 2. Never Trumper กลุ่มที่มองว่าทรัมป์เป็นภัยต่อระเบียบโลกและอาจทำลายความสัมพันธ์กับพันธมิตรดั้งเดิมโดยเฉพาะในยุโรป 3. Peace Seekers กลุ่มที่เห็นว่าการลดบทบาทของสหรัฐในเวทีโลกอาจช่วยลดการแทรกแซงระหว่างประเทศเช่นจีนสวิตเซอร์แลนด์และยูเครน 4. Conflict กลุ่มที่มองว่านโยบายของทรัมป์อาจดีต่อเศรษฐกิจแต่เป็นภัยต่อสันติภาพเช่นเกาหลีใต้ 5.
uncertain กลุ่มที่ยังคงรอดูท่าทีเนื่องจากนโยบายที่คาดเดาได้ยากในภาพรวมสะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐกำลังเปลี่ยนบทบาทจากผู้พิทักษ์ระเบียบโลกเสรีไปสู่มหาอำนาจที่ขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ของตนเองการกลับมาของทรัมป์ได้สร้างทั้งความมั่นคงและความไม่แน่นอนให้กับประเทศต่างๆทั่วโลกในขณะที่หลายฝ่ายมองว่าจีนอาจก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งในทศวรรษหน้า CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของโสมเกาหลีที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักหรือว่านอนไม่พอพร้อมทั้งเสริมระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมด้วยครับเป็นการทำงานร่วมกันแบบ Dual Effect คือกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวพร้อมกับช่วยผ่อนคลายจิตใจด้วยคุณสมบัติของ CBD ผู้ใช้บางคนสามารถลดปริมาณการดื่มกาแฟในระหว่างวันลงได้อย่างชัดเจนโดยยังคงรู้สึกสดชื่นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ